ายดีตอนเช้าเนาะมื้อนี้ลงเกี่ยวเขาวเนาะกับบรรยากาศก็ว่ายังมีแดดปานใดเนาะเนื่องจากฝนตกน่าจะเป็นรถเกี่ยวเขาวเนาะครั้งแรกเนาะที่เป็นใส่รถเกี่ยวเขาวเนาะอยู่ที่บ้านนี้เนาะเพราะแต่ละปีมันจะบ่มีเนาะแต่อาศัยคนเกี่ยวเนาะเขาก็อยากล่มร้ายเนาะปีนี้เนาะเนื่องจากพายุเขาเนาะพายุมันจะเวียดเนาะเขาปีนี้ก็ล่มร้ายเนาะล่มเป็นบอลได้ปีนี้ก็ผลผลิตก็ได้บ่ร้ายเนาะบ่งาม